ม่ปูนแม่ปูนแม่ปูนจ้าพระมาแล้วเดี๋ยวฉันต้องขึ้นไปข้างบนแล้วนะแม่ปูนดูจัดอาหารข้างล่างให้เรียบร้อยนะแล้วก็ให้แม่ชุ่มมือช่วยด้วยนะแหมเสียดายนะเจ้าค่ะถ้วยจานชามของญี่ปุ่นเอ่ยของอังกฤษเอ่ยที่มีอยู่ใต้ถุนบ้านพลาธรมีตั้งหลายกล่องนะเจ้าค่ะที่ยังไม่ได้แกะแล้วก็วันนั้นเราก็ไม่มีเวลาที่จะเลือกดูของดีๆสักเท่าไหร่ได้มาแค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้มันเสียเงินอีกหลายสตางค์ไปเลยแม่ปูนจุ๊กค่ะไปละอ๋อคุณพ่อคุณหญิงไหว้พระเถอะลูกนี่บ้านของลูกน่าอยู่มากอะสวยงามแล้วก็ท่าทางอยู่สบายก็พอใช้ได้ละค่ะแต่ก็น่าเสียดายนะคะหย่ากันทั้งทีได้มาแค่นี้นะวันน้อยไปหน่อยแต่ก็เอาเถอะแม่ละอออย่าได้เสียใจไปเลยนะนึกซะว่าบุญไม่ถึงที่จะเป็นคุณผู้หญิงของบ้านพลาธรมีแค่นี้ก็สบายไม่ต้องอับอายใครแล้วล่ะแม่พยอมฉันไม่อยากให้หลานฉันออกเรือนไปแล้วตั้งหน้าตั้งตาหุบสมบัติผัวไม่ให้กระเด็นเลยสักบาทลูกหลานฝ่ายผัวอย่าได้หวังแม้แต่แดงเดียวถ้าเป็นอย่างนั้นชาวบ้านก็มีแต่นินทากันแซ่ไปหมดถึงนอนบนกองเงินกองทองก็ตายไม่สบายใครเห็นว่าอย่างนั้นดีก็เห็นไปฉันไม่ขอสอนหลานฉันให้เป็นแบบนั้นคนหนึ่งล่ะพ่อรับของหวานมากไม่ได้ใช่ไหมคะลูกมีผลไม้ค่ะนี่ชมพู่ไม่หวานมากนักคุณหญิงชอบกาแฟมากกว่าชาถ้างั้นอีฉันไปชงกาแฟให้นะเจ้าค่ะเพื่อนบ้านเรามาแล้วแม่ละอคุณป้าจ้าขอโทษทีเถอะแม่ละออนมัวแต่ยุ่งอยู่น่ะก็เลยมาไม่ทันพระแม่คุณพี่แค่ได้เจอหน้าคุณพี่ดิฉันก็ดีใจแล้วบ้านอยู่ติดกันแค่นี้ดิฉันก็มัวแต่วุ่นวายก็ไม่ได้ข้ามไปเยี่ยมคุณพี่เลยค่ะฉันก็เห็นพวกคุณน่ะท่าทางยุ่งๆก็เลยไม่อยากจะกวนคุณป้าคะเชิญนั่งค่ะขอบใจจ้ะบ้านหลานจัดแต่งสวยงามน่ารักติดม่านใหม่แปลกหูแปลกตาไปเลยทันสมัยหรูหราไม่หยอกนะขอบพระคุณค่ะคุณป้าดูยิ้มไหนมาให้คุณน้าดูสิคะเอาตุ๊กตามาด้วยสกปรกมอมแมมเชียเอาไว้คุณน้าจะเย็บตัวใหม่ให้นะคะน้าคะดูยิ้มบนคิดถึงเธออยากจำใจคุณน้าไม่ได้เจอมาตั้งนานละไม่เอาไม่ร้องนะคะคุณน้าก็คิดถึงหนูยิ้มเอาไว้วันหลังเดี๋ยวเรามาค้างด้วยกันแล้วคุณน้าจะเย็บตุ๊กตาตัวใหม่ให้เราเย็บด้วยกันเลยดีไหมคะนะคะหนูมาค่ะหนูอยากมาแต่ต้องถามคุณย่าก่อนถามพ่อก็ได้ลูกพ่ออนุญาตครับบ้านคุณน้าเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเราแค่นี้เองอ่ะคุณย่าน่าคงไม่ว่าอะไรหรอกจ้ะนะไม่ร้องแล้วนะคะ
พี่มารับหนูยิ้มนะจ๊ะหายหน้าหายตาไปซะนานคุณย่าบ่นคิดถึงยายเลยเป็นไงลูกอยู่กับคุณน้าสนุกไหมครับสนุกค่ะคุณน้าเย็บตุ๊กตาให้หนูใหม่ด้วยน่ารักจังเลยอ่ะนี่เหมือนหนูยิ้มเปียบเลยนะเนี่ยจริงด้วยค่ะงั้นหนูยิ้มไปเก็บดอกไม้มาติดผมให้นางตุ๊กตาก่อนนะคะคุณพ่อหนูยิ้มหนูยิ้มลูกหนูยิ้มครับพี่เทพเชิญนั่งก่อนนะคะอันที่จริงดิฉันอยากจะให้หนูยิ้มรับของว่างซะก่อนกลับนะคะแต่ก็เกรงว่าจะอิ่มจนรับประทานข้าวเย็นไม่ได้นะคะระยะหลังๆมันเนี่ยหนูยิ้มไม่ค่อยจะยอมทานอะไรเลยนี่ถ้าเกิดว่าใครป้อนข้าวหนูยิ้มได้เกิน5คำแล้วก็แม่พี่จะตกรางวัลให้อย่างงามเลยนะไม่ยากหรอกค่ะถ้าทิ้งไว้กับดิฉันแล้วก็รับรองว่าเกิน5คำแน่ไม่แน่อาจจะหมดจานได้นะคะถ้าได้อย่างนั้นแล้วก็พิเศษเลยคุณแม่น่ะเอาแต่ดุนางพี่เลี้ยงซะจนร้องผมร้องไห้ส่วนแม่ครัวทำกับข้าวกับปลาอะไรให้ก็ไม่ถูกปากหนูยิ้มสักอย่างว่าตอนดิฉันยังเด็กตอนที่เสียคุณแม่ดิฉันก็กลืนอะไรไม่ลงเหมือนกันค่ะดิฉันเข้าใจหนูยิ้มดีฉันยังยึดมั่นชีวิตฉันเหมือน